เตกิล่าสตูดิโอสวัสดีครับพบกับผมเก่งเตกิล่าครับวันนี้ครับผมจะมาทำเสื้อมัดย้อมลายหยดน้ำโวเทคครับอยากรู้ว่าลายเป็นยังไงทำยากไหมไม่ยากแน่นอนครับทุกคนสามารถทำได้ครับและที่สำคัญสวยแปลกตาถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยครับไปครับ
It's DJ. You can get some.